Good morning, church. อรุณสวัสดิ์ครับคริสตจักร So good to see you. ดีใจที่ได้เจอพวกคุณนะครับ This is the first time I've ever had the privilege of preaching in a Thai church. นี่เป็นเกียรติของผมอย่างมากที่ได้มาแบ่งปันและเทศนาในคริสตจักรในประเทศไทย And the worship welcomed me right in. และการนมัสการก็สัมผัสจิตใจผมอย่างมาก Tears came to my face as I worshiped Jesus with you. ขณะที่นมัสการร่วมกับพี่น้องน้ำตาผมก็ไหลออก The Spirit of God is alive in this place. และพระวิญญาณของพระเจ้าทรงพระชนและสถิตอยู่ท่ามกลางเรา So I am very honored and humbled to get to stand before you. ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ถ่อมใจอย่างมากที่ได้อยู่ท่ามกลางพี่น้อง It's a great privilege to get to hold the Word of God and speak God's Word to เป็น you. เกียรติที่ได้แบ่งปันพระคำของพระเจ้าท่ามกลางพี่น้อง And I'm delighted that your mission statement tells you to read the Bible through every year. และยุทธวิธีอย่างหนึ่งที่จะอ่านพระคัมภีร์1 ตอนทั้งเล่ม My wife will have a competition with you to see how many years you can do that. แล้วภรรยาผมก็จะขอท้าทายพวกเรานะครับในการที่จะแข่งกันอ่านในแต่ละปีว่าเธออ่านมากี่ She's ปี been แล้ว doing that every year we've been married. เธออ่านมาทุกรอบตั้งแต่เราแต่งงานกันมา And thank you, my brother, for sharing this time with me. ครับไม่แปล As I prayed about this morning, I believe that what God would have me do is to share my story with you. แล้วขณะที่ผมอธิษฐานว่าจะแบ่งปันอะไรพระเจ้าก็ให้ผมแบ่งปันเรื่องของผมกับพี่น้อง But when the day is done, I'm not interested in whether you remember my story or not. แต่ว่าจนจบคำเทศนาอย่าให้จดจำคำเทศนาของผม I'm very interested in that you would know that God is writing a good story in your life. อย่าให้จดจำเรื่องของผมแต่ให้รู้ว่าพระเจ้ากำลังเขียนเรื่องราวของคุณในชีวิตของคุณ But sometimes that story has some surprising or even difficult chapters along the way. และในหนังสือของคุณนั้นนะบางครั้งในบางบทก็จะเป็นเรื่องที่ยากลำบากที่จะต้องผ่านไปให้ได้ Some of the songs we sang this morning spoke about that. และบางเพลงที่เรานมัสการในเช้าวันนี้ก็ได้กล่าวถึงเช่นนั้นเช่นกัน Are you burdened with cares? เรามีภาระที่ต้องแบก The various seasons of life, one of the songs. แล้วก็ฤดูกาลในชีวิตของเรา Today's message is that God is the God of all seasons. และบทหัวข้อของวันนี้คือพระเจ้าแห่งทุกฤดูกาล And I'd like you to take your Bibles and turn to Psalm 74. อยากให้เราเปิดพระคัมภีร์สดุดีบทที่74นะครับ We're not going to read the whole chapter, but I want to point out what this psalm is about. เราจะไม่อ่านทุกข้อแต่ว่าจะให้รู้ว่าพระคัมภีร์สดุดีตอนนี้กล่าวถึงอะไร I'll just have you read verse 1. เดี๋ยวผมจะอ่านข้อที่1นะครับข้าแต่พระเจ้าฉะไหนพระองค์ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นนิจฉะไหนความกลิ้วของพระองค์จะกลุ่นขึ้นต่อแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ Imagine if your worship team stood up one Sunday morning and gave a call to worship. ในขณะที่ทีมนมัสการได้ขึ้นมาและนำนมัสการ And the call to worship was, why have you cast us off forever? แล้วการแนะหัวข้อตอนนั้นคือทำไมพระองค์ถึงทอดทิ้งข้าพระองค์ตลอดไป That would be a surprising call to worship. นั่นอาจจะเป็นการทรงเรียกที่แปลกประหลาดก็ได้ But you understand that they sang these. These were songs แต่ that และ they สิ่ง sang. ที่เขาร้องก็คือบทเพลงและบทกวีจากสดุดีก็เป็นบทกวีของพระองค์ And this songwriter is writing a song from a deep place of pain. และขณะที่กำลังบทผู้ประพันธ์กำลังเขียนอยู่นั้นก็เขียนจากความเจ็บปวดลึกๆในจิตใจ God, where are you? พระองค์อยู่ที่ใด Why have you cast us aside? ทำไมถึงหนีข้าพระองค์ไป Let me tell you what's happening in this psalm. ให้ผมเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นในบทสดุดีนี้ This is the time in the country when an enemy had come in and attacked the temple in Jerusalem. นี่เป็นตอนที่ขณะที่ศัตรูได้เข้ามาโจมตีที่เยรูซาเล็ม You remember that Solomon had built this beautiful temple. เราทราบใช่ไหมว่ากษัตริย์โซโลมอนได้สร้างพระวิหารที่สวยงาม And I had to smile when the taxi dropped me off in front of your church today. แล้วเราก็โหคางผมแบบตะลึงในความงดงามของอาคารของเรา What a beautiful place of worship that God has given you. พระเจ้าได้ให้สถานที่สวยงามกับพวกเรา Jesus is glorified here. พระองค์ทรงพระชนอยู่ที่นี่ But in this temple that Solomon had built, an enemy came in with axes and hatchets.
ขณะที่ศัตรูได้บุกเข้ามาทำรุ่งทำลายด้วยทั้งหอกและดาบ and had stolen everything of value และเอาขโมยทุกสิ่งทุกอย่างที่มีคุณค่าไปทั้งสิ้น and then had burned the rest of it to the ground. แล้วก็เผาทุกสิ่งทุกอย่างให้ราบลงที่พื้น The beautiful temple was totally destroyed. พระวิหารที่สวยงามนั้นถูกทำลายโดยสิ้นเชิง And the army screamed with delight. และศัตรูก็โห่ร้องด้วยความชื่นชมยินดี And with the smell of the smoke and the sound of the screams in his ears, this poet writes this psalm. ขณะที่กลิ่นควันไหม้ยังคลุกรุ่นและเสียงโห่ร้องของศัตรูดังกึกก้องกวีก็ประพันธ์สดุดีตอนนี้ Poets help capture the emotion of a moment. บทกวีได้คว้าอารมณ์ในช่วงเวลานั้นไว้ That's what this songwriter has done. นี่คือสดุดีตอนนี้ที่เขียนถึง And he's very sad. เป็นเรื่องที่โศกเศร้ามาก Verse 9. ในข้อที่ We do not see any signs. There's no longer any prophet. And none of us knows how long this will be. 9พวกเราไม่เห็นหมายสำคัญทั้งหลายของเราไม่มีผู้เผยพระวจนะอีกแล้วในพวกเราไม่มีใครทราบว่านานเท่าใด God, we can't find you. พระองค์เราไม่สามารถ Where are พบ you? พระองค์ได้พระองค์อยู่ที่ใด Verse 11. ในข้อที่ Why do you withdraw your hand, your right hand? Take it from the fold of your garment and destroy them. God, would you do something, please? 11ฉะไหนพระองค์จึงหดพระหัตถ์ของพระองค์เสียคือพระหัตถ์ขวาของพระองค์ขอเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์จากพระทรวงของพระองค์ทำลายพวกเขาเถิดได้โปรดทำลายเขาเถิด Have you ever had a time when you prayed this kind of prayer? เราเคยมีช่วงเวลาที่อธิษฐานแบบนี้ไหม God, I need you. พระเจ้าข้าต้องการพระองค์ Where are พระองค์อยู่ you? ที่ใด I don't like what's happening. ข้าไม่ชอบสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ See, this song is about the time when something holy was under attack. เวลานี้คือเหมือนที่สิ่งที่บริสุทธิ์ที่สูงส่งนั้นกำลังถูกโจมตี And would you agree that holy things are still under attack? คุณเห็นด้วยใช่ไหมว่าณปัจจุบันนี้ในเวลานี้สิ่งที่สมควรจะได้รับการปกป้องสิ่งที่สมควรที่บริสุทธิ์นั้นถูกโจมตี I'm happy that your building is protected today. ผมดีใจที่อาคารของเราได้รับการปกป้องและดูแลอย่างดี You do have 18 sister churches inside of Syria worshiping Jesus today. ตอนนี้มีคริสตจักร18คริสตจักรในประเทศซีเรียที่ยังคงนมัสการพระเจ้าอยู่ Christian Missionary Alliance churches just like this one still worshiping Jesus inside of that very difficult country. และเป็นพี่น้องของเราใน CMA ที่ยังเป็นคริสตจักรอยู่ที่โน่นและยังนมัสการพระเจ้าอยู่ So in some places there is attack upon a country. แล้วบางที่ที่การนมัสการยังถูกโจมตีอยู่ But here in Thailand it's peaceful. ที่เมืองไทยขอบคุณพระเจ้ามีสันติสุข We're grateful for that. เราขอบคุณพระองค์ But holy things are still under attack. แต่สิ่งบริสุทธิ์กำลังถูกโจมตี Like marriages, เหมือนการแต่งงาน and human bodies, หรือร่างกายของคนเรา and the unity of a church. หรือความเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันของคริสตจักร There's many holy things that are still under attack. ไม่มีสิ่งบริสุทธิ์ใดๆที่ไม่ถูกโจมตีเลย And sometimes we wonder, God, where are you? แล้วเราก็สงสัยว่าพระเจ้าพระองค์อยู่ที่ใดเล่า Now sometimes we read the Bible too fast. บางครั้งเราก็อ่านพระคัมภีร์เร็วไปหน่อย And we miss the fact that there's a change in the tone. จริงๆแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในพระคำตอนนี้ The worship team just changed the key or the tempo. เหมือนที่ทีมนมัสการกำลังได้เปลี่ยนคีย์ดนตรีหรือเปลี่ยนจังหวะเพลงไป Psalm 74. สดุดีบทที่72 God, I can't find you. ข้าพระองค์หาพระองค์ไม่เจอ I don't like what's happened. ข้าพระองค์ไม่ชอบสถานการณ์ในตอนนี้ I wish you would do something. ข้าปรารถนาให้พระองค์ทำบางสิ่งบางอย่าง But this much I know, I have a God. ในข้อ12ถึงกระนั้นข้าพระองค์ก็มีพระเจ้า Verse 12. ในข้อBut you, O God, are my king from of old. ถึงกระนั้นพระเจ้าผู้เป็นกษัตริย์ของข้าพระองค์ตั้งแต่การก่อน I don't know what you're doing. ข้าพระองค์ไม่รู้ว่าพระองค์ทำอะไรอยู่ I'm very confused. ข้าพระองค์สับสน But this much I know. แต่สิ่งนี้ข้าพระองค์มั่นใจ I have a God and He is King. ข้าพระองค์มีพระเจ้าและพระองค์เป็นจอมกษัตริย์
Now what the song is going to do is tell us what kind of king he has. และในสดุดีก็จะบอกต่อไปว่าพระองค์เป็นกษัตริย์เช่นใด He's going to tell us about his king. พระองค์จะบอกว่าพระองค์เป็นกษัตริย์เช่นใด Verse 15. ในข้อที่I'll just have you read it. 15พระองค์เองทรงเปิดตาน้ำพุและลำธารพระองค์เองทรงให้แม่น้ำที่ไหลอยู่เสมอแห้งไป Look carefully at that, please. ให้ดูดีๆนะครับ My king opens up springs and streams. จอมกษัตริย์ของข้าพระองค์ได้เปิดทานน้ำพุและลำธาร What's that a picture of? เป็นภาพของอะไรครับ It's a picture of Thailand. เหมือนประเทศไทยไง Water, streams, rain, making everything green and beautiful. เมืองไทยที่มีฝนที่มีน้ำพุที่มีลำธารที่ทุกสิ่งทุกอย่างปลูกและเขียวสวย Trees and flowers and vegetables and fruit. ทั้งต้นไม้ทั้งดอกไม้ทั้งผลและก็พืชผัก Where there's springs and streams, there's food to eat. และอาหารเต็มไปหมดที่เราพร้อมจะรับประทาน And there's abundance. เรามีอย่างเหลือเฟือ My king is the God of abundance. พระเจ้าของเราคือพระจอมกษัตริย์ของเราคือจอมกษัตริย์แห่งการเพียงพอ Americans like the God of abundance. จริงๆคนอเมริกันก็ชอบพระเจ้าที่เหลือเฟือจริง But look what else the verse says. ๆแต่ในข้อนี้ตอนท้ายเขียนว่าอะไร Look at that second line. โดยบรรทัดที่สุดท้ายนั่นน่ะ You dried up the ever-flowing rivers. พระองค์ทำให้แม่น้ำที่ไหลอยู่แห้งไป Not those little tiny streams that sometimes. No. The great big rivers. You dry them up. ไม่ใช่ลำธารเล็กๆไม่ใช่แค่สายน้ำเล็กๆแต่เป็นแม่น้ำใหญ่พระองค์ทำให้แห้งไป What's that a picture of? นั่นเป็นภาพของอะไรล่ะ Drought. ความหมดสิ้นหวัง Well, which is it? Are you the God of abundance or are you the God of drought? พระองค์เป็นพระเจ้าที่เหลือเฟือหรือพระเจ้าที่ไม่มีอะไรเลย Look at the next verse. ให้ดูในข้อต่อไป The day is yours and yours also the night. วันเป็นของพระองค์คืนเป็นของพระองค์เช่นกัน We like the God of the daytime, เรารักพระเจ้าแห่งวัน but the night? และกลางคืนล่ะ Look what's next. แล้วอะไรต่อ You prepare the sun and the moon. พระองค์เองทรงสถาปนาดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ And finally, verse 17, you set all the borders of the earth, you made both summer and winter. ในข้อที่17พระองค์เองทรงจัดเขตทั้งสิ้นของแผ่นดินโลกพระองค์เองทรงสร้างฤดูร้อนและฤดูหนาว Now, I don't know how to say this, but your winters aren't very winterish. ผมไม่น่าจะพูดจะอธิบายยังไงนะเพราะว่าฤดูหนาวของเราก็ไม่น่าจะหนาวเท่าไหร่ I live in America where it will start snowing in just a few weeks. ผมอยู่ที่อเมริกาและที่ผมอยู่เนี่ยในอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะเริ่มมีหิมะตก And the ice will come and cover everything. แล้วน้ำแข็งก็จะครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่าง And we will put clothes all over our bodies, on our head, everywhere, on our hands, everywhere. We'll put เราต้อง clothing. ใส่เสื้อผ้าตั้งแต่ศีรษะจนจดปลายเท้าทุกส่วนทั้งมือทุกส่วนจะต้องครอบคลุมด้วยผ้า Summer and winter. ฤดูร้อนและฤดูหนาว He is the God of the summer and the God of the winter. พระองค์จะเป็นพระเจ้าแห่งฤดูร้อนและพระเจ้าแห่งฤดูหนาว Do you see what this songwriter is doing? คุณรู้ไหมว่าผู้ที่ประพันธ์นี้กำลังเขียนอะไรอยู่ He's saying, I have a God and he is king. ข้าพระองค์มีพระเจ้าและพระองค์เป็นจอมราชา And my king is the king of abundance and sun and summer and daytime. พระองค์เป็นพระเจ้าที่มีเหลือเฟือพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งกลางวันพระองค์เป็นพระเจ้าที่ให้ความทุกสิ่งทุกอย่าง But he's also the God of the drought and the night and the moon and the winter. พระองค์ก็เป็นพระเจ้าที่ไม่มีอะไรพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งกลางคืนพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งฤดูหนาวด้วย Some Christians only understand the God of the daytime and the good times. บางคนเข้าใจว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแต่ช่วงเวลาที่ดีเป็นพระเจ้าแห่งกลางวันเท่านั้น But if your God is only big enough for your good news, you don't have a very big God.
แต่ถ้าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งข่าวดีเท่านั้นเราก็ไม่ได้มีพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่นักหรอก Our God is big enough not just for your best day but also your hardest พระเจ้าของเราไม่ใช่อยู่เฉพาะวันที่ดีของเราเท่านั้นแต่พระองค์สถิตกับเราในวันที่ยากลำบากด้วย Amen อาเมนไหม The God of the day and the night พระเจ้าแห่งวันและคืน So with that I want to tell you a story และตอนนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องของผมให้ฟัง When I ask my sister to start with our slides ขอให้เปิดภาพให้ดูหน่อยนะครับ My wife Joanna and I were a pastor of a Christian Missionary Alliance church in America ผมและภรรยานะครับเราก็ร่วมรับใช้ในคริสตจักรในเครือ CMA นะครับที่อเมริกา We were raising our 3 children เรามีลูก3คนและเลี้ยงดูเขาขึ้นมา Loved being parents to these kids แล้วก็รักลูกหลานของเรา My daughter got me involved in running แล้วก็ลูกสาวผมให้ผมมีส่วนในการวิ่ง I was never a runner ผมไม่เคยเป็นนักวิ่งมาก่อน Only if you gave me a ball ถ้าคุณให้ลูกฟุตบอลมาก็พอว่า If you gave me a ball I would run but if you don't give me a ball I don't want to run ถ้าไม่มีเหมือนถ้าไม่มีอะไรเป็นล่อใจนะผมก็ไม่วิ่งหรอก But she got me running and I did ultra marathons ว้าวแล้วผมก็วิ่งอัลตร้ามาราธอนไม่เต็มนะครับสักส่วนหนึ่ง50 kilometers 60 kilometers ประมาณ15กิโล16กิโล up and down the 50อ๋อครับประมาณ50กิโลทั้งขึ้นแล้วก็ลง up and down the mountains Speaking of mountains this was not a very good day แล้วถ้าดูในภาพนี้ก็ไม่ใช่วันที่ดีเท่าไหร่นะครับ And I've always liked fishing แล้วผมก็ชอบตกปลาด้วย and this was a good day นั่นเป็นวันที่ดีของผม I show you those pictures not to do a Facebook page or something like that ผมให้ดูรูปที่ไม่มีใน Facebook นะ I just want to show you that I was a healthy guy ผมอยากให้ดูว่าผมก็เป็นคนที่มีสุขภาพที่แข็งแรง No physical problems ไม่มีปัญหาสุขภาพเลย My mother lived to be 96 years of age คุณแม่ผมอายุถึง96ปี I had no reason to be concerned แล้วผมไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพอะไรเลย But 8 years ago this next week I noticed that I had a rash on my body เมื่ออีกสัปดาห์นึงจะครบ8ปีเมื่อ8ปีที่แล้วผมสังเกตว่าตัวเองนั้นมีเหมือนกับแผลถลอก I'm a bad husband I blamed my wife แล้วผมก็เป็นสามีที่ไม่ดีผมก็ว่าภรรยา I thought she had used new laundry detergent ผมก็บอกว่านี่คุณเปลี่ยนไอ้ผงซักผ้าหรือเปล่าเนี่ยผมถึงได้ผื่นขึ้นที่แขน She hadn't เธอไม่ได้เปลี่ยนนะครับ I was getting sick with something mysterious ผมก็กำลังตอนจริงๆแล้วตอนนั้นผมกำลังจะป่วยด้วยโรคอะไรก็ไม่รู้ Very quickly my body started to not function very well แล้วไม่นานเท่าไหร่ร่างกายผมก็เริ่มไม่ทำงานตามปกติ Something was attacking my muscles บางอย่างนะมันกระทบกับกล้ามเนื้อของผม I soon had to be placed in the hospital แล้วผมก็ถูกนำไปที่โรงพยาบาล and all of my systems started to shut down แล้วเหมือนกับว่าระบบร่างกายของผมทั้งหมดเนี่ยกำลังจะปิดตัวลง They placed me on various forms of life support แล้วเขาก็ให้อุปกรณ์ที่ช่วยเหลือให้ผมดำรงชีวิตได้ And 5 times my wife was brought back into the room because I was not responding แล้วภรรยาผมต้องเข้ามาอยู่ในห้องกับผมถึง5ครั้งเพราะว่าร่างกายผมไม่ตอบสนองอะไรเลย If you're going to see your husband one more time you better get here right now แล้วถ้าคุณอยากจะเห็นสามีเป็นครั้งสุดท้ายต้องรีบมาที่ห้องเร็วนี้เลยเธอถูกเรียกถึง5ครั้ง So 77 days in the hospital ผมอยู่ในโรงพยาบาล77วัน They did 2 muscle biopsies เขาตรวจสอบกล้ามเนื้อของผม skin biopsies หรือวิเคราะห์ผิวหนังของผม blood tests เอาเลือดไปพิสูจน์ all the scans แล้วก็ผ่านการเครื่องสแกนทุกแบบ The best research hospital in our region tried to figure out what was going on โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในภูมิภาคที่ผมอยู่พยายามพิสูจน์หรือตรวจสอบผมทุกวิถีทาง But they couldn't figure it out แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร 77 days in the hospital 77วันในโรงพยาบาล And I was released with the doctor saying we don't know แล้วผมก็ได้รับการปล่อยตัวให้กลับบ้านโดยที่คุณหมอบอกว่า
เราไม่รู้ว่าเป็นอะไร We don't know what's wrong with you. เราไม่รู้ว่าคุณเป็นอะไร I was no longer dying, so they let me go home. แล้วผมก็พอจะช่วยตัวเองได้ผมก็ต้องกลับบ้านไป But I was a very weak man. แต่เป็นคนที่อ่อนแอมาก I had lost 25 kilos of weight. น้ำหนักผมหายไป25กิโล And I was placed into the care of my wife. แล้วผมก็ได้รับการดูแลจากภรรยาที่รักผม Joanna became my nurse. แล้วคุณโจแอนนาภรรยาผมก็เป็นเหมือนกับพยาบาลของผมด้วย She took good care of me. แล้วเธอดูแลผมอย่างดี I started into physical therapy. ผมก็เริ่มรักษาร่างกายของผม Trying to rebuild some muscles. แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่ It was very difficult. โอ้โหมันยากมาก I never knew that I would be released from the hospital without the ability to eat. ผมไม่รู้เลยว่าผมถูกปล่อยตัวจากโรงพยาบาลในขณะที่ผมไม่มีความสามารถที่จะกินได้ But the disease had attacked my muscles, including the ability to swallow. แล้วไอ้โรคหรือความเจ็บป่วยนี่มันมาโจมตีกล้ามเนื้อของผมรวมถึงความสามารถในการที่จะกลืนต่างๆได้ด้วย And so I couldn't swallow anything. ผมกลืนอะไรไม่ได้เลย They poked a hole in my stomach เขาต้องเปิดช่องไว้ที่ท้องผม and gave me a tube, gave me this tube and syringe. แล้วก็เอาหลอดอาหารเนี่ยมาใส่ให้ผม And then breakfast, อาหารเช้า lunch, อาหารเที่ยง dinner, อาหารเย็น drink of water, แล้วก็น้ำดื่ม medicine. ยา It all had to go in through the tube ทุกอย่างนั้นใส่ผ่านท่อลงมาในกระเพาะอาหารของผม because this was closed. เพราะว่าท่อลำเลียงอาหารของผมนั้นมันปิด No nerves ไม่มี firing, ประสาทไม่มีอะไรทั้งสิ้น no muscle moving. ไม่มีการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อใด It was just stuck. ๆมันปิด You see that there's paper towel next to me in a roll. ถ้าคุณเห็นไหมจะมีกระดาษทิชชู่ม้วนข้างอยู่ข้างๆผม That's so I have something to spit my saliva in. เพื่อผมจะได้บ้วนน้ำลายออกมา Because your body continues to generate saliva, but I had nowhere to put mine. เพราะว่าร่างกายยังคงผลิตน้ำลายอยู่แต่ผมไม่รู้จะเอาน้ำลายไปทำอะไรก็ต้องบ้วนทิ้งตลอดเวลา If you can't swallow it, it just goes into your lungs, and then you have to cough. แล้วถ้าคุณไม่คายมันออกมาไม่บ้วนมันออกมาน้ำลายมันก็จะไหลแล้วก็ลงไปในปอดซึ่งทำให้ผมต้องไอ So I had to live spitting. นั้นผมต้องบ้วนน้ำลายตลอดเวลา Joanna would rip off 15 pieces of paper towel at night and put them by my pillow. ภรรยาผมต้องดึงกระดาษทิชชู่เตรียมไว้ถึง15ชุดวางไว้ข้างหมอนในขณะที่ผมนอน Because your body continues to generate saliva in the night. เพราะว่ากลางคืนนั้นน้ำลายก็ยังคงไหลอยู่ That was the year 2009. นั่นปี The entire year. ทั้งปี 2009 Never ate a bite of food. ไม่สามารถกินอาหารทางปากได้ Never had a drink of water. ไม่สามารถจะดื่มน้ำได้ I would open the Bible almost every day. ผมเปิดพระคัมภีร์เกือบทุกวัน But I began to feel like that songwriter that we just studied. ผมรู้สึกเหมือนกับที่ผู้ประพันธ์สดุดีได้เขียนไว้ God, where are you? พระองค์อยู่ที่ใดเล่า I can't find you. ข้าพระองค์หาพระองค์ไม่เจอ I had to resign from my role as pastor of the church. ผมต้องลาออกจากบทบาทที่ผมเป็นศิษยาภิบาลในคริสตจักรของผม I was too weak to lead the congregation. ผมอ่อนแอเกินไปที่จะนำที่ประชุมได้ And praise God for a good staff like you have that took over the church. ขอบคุณพระเจ้าที่พี่น้องที่คริสตจักรได้ร่วมกันดูแลคริสตจักรอย่างดี But I was starting to get discouraged. I was starting to get discouraged. แล้วผมก็เริ่มมีจิตใจที่ถดถอยหมดหวัง Couldn't find God. ผมหาพระองค์ไม่เจอ My church asked if I would try to come back and say a few words. แล้วที่คริสตจักรก็อยากจะให้ผมกลับมาแล้วก็กล่าวถ้อยคำบางถ้อยคำ I'm going to show you a video of that in just a moment. ผมอยากจะให้เราดูวิดีโอนะครับอีกสักครู่หนึ่ง You won't be able to see that I'm standing behind a walker. คุณวนสิ Some, เราจะเห็นว่าผมเนี่ยต้องเดินบนไอ้เครื่องช่วยเดินหรือ walker and you won't see the feeding tube under the shirt. และคุณก็จะไม่เห็น walker และคุณก็จะไม่เห็นอารมณ์ของผม You will see a spit rag come out of my pocket. คุณจะเห็นว่าผมก็จะมีการบ้วนน้ำลายบ้าง So I have something to do with my saliva. เพื่อจะให้กำจัดน้ำลายออกไป
But what I really want you to see is somebody's wrestling with where is God in the middle of a hard time. ผมอยากจะให้เราเห็นคนที่กำลังปล้ำสู้ว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหนในช่วงยากลำบากของชีวิต Hopefully the audio will work okay, but this last 2 minutes, so watch this. วิดีโอนี้2 นาทีก็ขอให้เสียงนั้นดังออกมานะครับเราขอให้ดูภาพวิดีโอนี้ด้วยกัน I don't really like the journey I'm on. I want you to know God is in it อยากให้ and คุณ God รู้พระ is เจ้าเป็น good. เจ้าที่แสนดี God is in this journey พระองค์ and ใน God ทาง can only be good. และพระองค์ประเสริฐ He is to me forever praised. พระองค์เป็นที่สรรเสริญของข้าพระองค์ตลอดกาล Some of you don't like the journey. บาง You're คน not ไม่ either ชอบช่วง right ยาก now. ลำบาก You're in a tough ช่วงที่เราพ spot. บความยากลำบาก Economically, hard ไม่ว่าจะเป็ time. นการเงิน Physically, ร่างกาย bad news. ข่าวร้าย Relationally, ความสัมพันธ์ tough หรือ situation. ช่วงยากลำบาก Emotionally, ในด้านจิตใจ please know that He, จงรู้เถิดว่า according to Psalm ในสดุดี139 139, according to Psalm 139, He is the God พระ of เจ้า the light เป็นพระเจ้าแห่ง and แสงส the ว่าง darkness. และพระเจ้าแห่งความมืด Too much American theology is มี of ทฤ the ษฎีของ God อเมริกัน of มาก the ว่า light พระองค์เป็น only. พระเจ้าแห่งแสงสว่างเท่านั้น But the scripture is clear แต่ในพระ that คำของ He's พระเจ้าชัดเจ the น God of the day ว่า and พระอง the ค์เป็นพระ night, เจ้าแห่งวันและคืน the light and the dark, แสงสว่างและความมืด the victory and the battle. ในชัยชนะในสงคราม Battle. Job didn't like his situation. โยบก็ไม่ชอบสถานการณ์ของเขาเยเรมีก็ไม่ชอบ Circumstance. ช่วงเวลาของเขา Jesus didn't like Jesus. being in the garden. พระองค์ก็ไม่ชอบช่วงเวลาใน I don't like my situation. ข้าพระองค์ก็ไม่ชอบ But สถาน God การณ์ของนั้น is in it, and God is แต่ good. พระองค์ทรงอยู่ท่ามกลางเวลานั้นและพระองค์ทรงแสนดี So, if you understood any of that, ถ้าเราเข้าใจใน congratulations. สิ่งเหล่านี้ยินดีด้วยนะครับ It occurs to me that some of you might feel like you're in a 2009 right now. ผมรู้สึกว่าบางคนในที่นี้เหมือนผมในช่วงปี 2009 You don't really like your situation. คุณไม่ชอบสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ Economically, you're having a difficult คุณ time. อาจจะมีปัญหาเรื่องทางด้านเศรษฐกิจ Relationally, something isn't working out very well. หรือความสัมพันธ์ของคุณอาจจะไม่ได้ดำรงไปด้วยดี Spiritually, you're having a hard time understanding what God's doing. แล้วฝ่ายจิตวิญญาณก็กำลังมีเวลาที่ยากลำบากว่าพระองค์กำลังทำอะไรอยู่ God's not done writing a good story in your life. พระองค์ไม่ได้เขียนเรื่องราวดีๆเท่านั้นในชีวิตของคุณ Just because it's a hard chapter doesn't make it the last chapter. ไม่ได้แปลว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นเป็นบทสุดท้ายของเรื่องราวของคุณ See, Satan wants to come to you right now and give lies to you. แล้วบางครั้งมารซาตานก็จะมาล่อลวงชีวิตของคุณ God doesn't really love you. ว่าพระเจ้าไม่ได้รักคุณ Satan says, He's forgotten you. แล้วมารซาตานก็หลอกว่าพระองค์ลืมเธอไปแล้ว He loves the pastors, but he doesn't love you. พระองค์ทรงรักศิษยาภิบาลแต่ไม่รักเธอหรอก Those are lies from Satan. นั่นเป็นคำหลอกลวงจากมารซาตาน You're stuck. You're trapped. It's never going to get any better. แกจะต้องจมอยู่ตรงนี้แกจะไปไหนหรือดีขึ้นไม่ได้หรอก No. God's not done writing a good story in your life. ไม่พระเจ้าไม่ได้เขียนแต่เรื่องดีๆเท่านั้น
I went on for months praying, God, what's happening here? ผมผ่านช่วงเวลาที่ต้องอธิษฐานเป็นเดือนๆว่าพระองค์เจ้าข้าเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ I was trying to trust him, but I was confused. ข้าพระองค์ผมพยายามที่จะเชื่อมั่นในพระองค์แต่ผมเองก็สับสนในตัวเองเช่นกัน One day in his kindness he gave me a picture. วันหนึ่งพระองค์ทรงเมตตาให้ผมได้เห็นภาพ I didn't see it with my eyes, but in my mind I saw this picture. ผมไม่ได้เห็นด้วยตาของผมแต่ผมเห็นในจิตสำนึกของผม It was a picture of an artist with hands that were making a clay pot going around on a wheel. เหมือนผมเห็นเป็นภาพของศิลปินที่กำลังปั้นดินที่ไอ้แท่นปั้นดินเนี่ยกำลังหมุนอยู่ It looked like a very nice pot to me. I didn't see anything wrong with it. แล้วผมก็เห็นอุปกรณ์หรือดินที่ถูกปั้นเป็นหม้อที่สวยงาม But all of a sudden that artist did something unusual. แล้วศิลปินก็ทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ปกติ He took that clay and pushed it right back down to the base of the wheel. เขาเอาภาชนะที่ปั้นเสร็จแล้วเนี่ยกลับไปที่ล้อหมุนในการปั้นอีกครั้งหนึ่ง He didn't pick up the clay and throw it away. No. เขาไม่ได้เอาไอ้ก้อนดินนั้นน่ะโยนทิ้งไปเขาไม่ได้ทำแบบนั้น The clay was still on the wheel. ก้อนดินนั้นภาชนะนั้นยังคงอยู่ที่ล้อหมุนนั้น The wheel was still spinning. ล้อก็ยังคงหมุนอยู่ The artist's hands were still working that piece of clay. แล้วมือของศิลปินก็ทำงานบางอย่างกับก้อนดินนั้น But that artist was starting all over on that project. เหมือนกับว่าเขากำลังจะเริ่มปั้นดินก้อนนั้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง And then the picture was gone. แล้วภาพนั้นก็หายไป God, is that my story? ผมก็ถามพระเจ้าว่าพระเจ้านั่นคือเรื่องของผมหรือเปล่า Are you starting over on me? พระองค์กำลังเริ่มชีวิตผมใหม่อีกครั้งหรือ Yes. ใช่ But I like the old pot. แต่ผมชอบชีวิตเดิมๆหม้อแบบเดิมภาชนะเดิม I like the running, preaching, eating, John. ๆผมชอบวิ่งผมชอบการเทศนาผมชอบการกิน I don't like the sitting, spitting, John. ผมไม่ชอบจอนที่นั่งลงแล้วก็นั่งบ้วนน้ำลายตลอดเวลา But God, if your hands are still on my life, แต่พระเจ้าพระหัตถ์ของพระองค์ยังอยู่เหนือชีวิตข้าพระองค์ then I'll join you. และผมชื่นชมยินดีในมัน I'll trust you. ผมวางใจในพระองค์ I need to speed up this story. ผมเล่าเรื่องให้เร็วขึ้น 2010 came along. I still had no food. 2010 ผมก็ยังคงกินข้าวไม่ได้ Still living on the cans. แล้วก็ยังคงให้อาหารทางท่ออยู่ And my wife still taking care of me. แล้วภรรยาก็ดูแลผมอย่างดี But I became strong enough again to drive a car. ผมก็เริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วก็เริ่มขับรถได้ค่อยยังชั่วหน่อย Joanna had to be my taxi driver for a whole year. ภรรยาผมต้องดูเป็นเหมือนกับคนขับรถแท็กซี่ให้ผมตลอดปี That wasn't working real well. ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ But in God's kindness, I got to drive again. แล้วก็พระเจ้าให้ผมสามารถขับรถได้อีกครั้งหนึ่ง And our son was graduating from college. แล้วลูกชายของเราก็จบการศึกษา So we wanted to go to his graduation. ผมอยากจะไปงานเฉลิมฉลองการจบศึกษาเขา And so we made a long drive. แล้วเราก็ขับรถในระยะทางที่ยาวมาก Took us many days. ใช้เวลาหลายวัน But while we were on that road trip, my feeding tube stopped working. แล้วเมื่อขณะที่เราเดินทางหนทางขับรถไกลนั้นน่ะความรู้สึกผมเริ่มกลับคืน For มา 18 months, I have had all my food through the hole in my stomach. ตลอด18เดือนผมให้กินอาหารทางท่อเพื่อเข้าไปในกระเพาะของผม Still nothing happening here. ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวที่คอผมเลย The doctors have completely given up. แล้วคุณหมอก็ยกเลิกหรือยอมแพ้ไปเรียบร้อย There's nothing else for them to do. ไม่รู้จะทำยังไงได้อีกต่อไป You'll just have to live for the rest of your life on the tube. คุณจะต้องเรียนรู้ในการชีวิตตลอดไปด้วยการกินทางท่อนี่แหละ But now my tube wasn't working. แล้วอยู่ๆท่อผมก็ไม่ทำงาน And we're 1,000 kilometers, 2,000 kilometers away from our doctor. แล้วผมตอนนั้นก็อยู่ห่างจากคุณหมอไป 2,000 กิโลเมตร We're in trouble. เราเจอปัญหาแน่ My wife reached over and prayed for me as she had many times before. แล้วภรรยาผมก็ทำเหมือนที่ทำทุกๆครั้งก็ยื่นมือไปแล้วก็อธิษฐานเผื่อผม
She put her hand on my throat. เธอจับมือที่คอของผมเอามือมาวางที่คอของผม Tears were streaming down her face. น้ำตาไหลจากหน้าของเธอ As she called out to the name of Jesus one more time. เธอร้องเรียกพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอีกครั้งหนึ่ง And I felt a twitch, a twinge, a movement. แล้วผมก็รู้สึกเหมือนมีอะไรหมุนเคลื่อนไหวในคอของผม Something happened. อะไรมันเกิดขึ้น Could it be that on the day that my tube was stuck, that Jesus would heal me today? มันจะเป็นอย่างนี้แล้ววันที่ท้องผมกำลังติดขัดพระเยซูจะรักษาผมในตอนนี้หรือ I did something at that moment that the doctors are like, no, don't do that. แล้วผมก็ทำบางอย่างที่หมอบอกว่าอย่าทำห้ามทำเด็ดขาด I took a little sip of orange juice. ผมก็ดื่มน้ำส้ม And all of a sudden, I felt it go all the way down. แล้วในตอนนั้นผมก็รู้สึกน้ำส้มมันไหลลงมาที่ท้อง And a little burp came all the way back up. แล้วเหมือนกับเป็นเปาะอากาศอะไรมันไหลหรือเรอขึ้นมาอีกทีหนึ่ง Life was returning to the system. ชีวิตกลับคืนมาในระบบร่างกายของผม We pulled over at a gas station and held each other and prayed. แล้วเราก็ดูรูปนะครับเราก็จอดลงที่ปั๊มน้ำมันแล้วก็อธิษฐานกัน This is the cup that I have spit in for 2,000 kilometers. และถ้วยนี้เป็นถ้วยที่ผมใส่แล้วก็ใช้บ้วนน้ำลายตลอดทางที่เราขับรถ It was safer for me to spit into a cup than into a rag. มันอธิษฐานไม่ใช่เป็นการบ้วนลงไปในแก้วเนี่ยมันง่ายกว่าที่ต้องเปิดหน้าต่างแล้วก็ถุยน้ำลาย You want to be careful when you rode with us. คุณต้องระวังนะเวลาขับรถตามพวกเรามา Joanna's Coca Light in one cup holder. แล้วก็เธอก็มีโค้กอยู่ข้างนึง My spit cup in the other cup holder. แล้วก็มีไอ้ถ้วยบ้วนน้ำลายของผมอยู่ตรงกลาง You don't want to mix up those cups. อย่าดื่มผิดแก้วก็แล้วกัน We took that cup, held each other, and declared, "Greater is He that is in me than the disease that attacks me." แล้วเราก็ถือถ้วยนี้แล้วก็อธิษฐานด้วยกันพระคุณของพระเจ้าที่มีอยู่ในข้าพระองค์ Threw away that spit cup, never had to use one again. แล้วก็ขอโยนถ้วยนี้ทิ้งและจะไม่ใช้มันอีกต่อไป Now I have a small thing of yogurt. แล้วผมก็มีถ้วยโยเกิร์ต And I ate the whole thing of yogurt. แล้วผมก็กินโยเกิร์ตถ้วยเล็กๆเนี่ยทั้งถ้วย Next stop was for ice cream. แล้วจุดต่อไปเรากินไอติม About the biggest ice cream they would sell me. แล้วนี่เป็นถ้วยที่ใหญ่ที่สุดที่ผมเลือกรับตอนนั้น Go ahead, one more picture. อีกรูปหนึ่งครับ There it is. That's my Wendy's ice cream. นั่นไอศครีมวินดี้ของผม And had a bowl of soup. แล้วก็ดื่มน้ำซุปกินน้ำซุป And woke up the next morning with no spit rag, spit towel, spit anything. แล้ววันรุ่งขึ้นตื่นเช้ามาไม่ต้องมีผ้าเช็ดตัวที่รับซับน้ำลายไม่ต้องมีทิชชู่ซับน้ำลายอีกต่อไป For the first time in a year and a half, I had slept through the whole night without needing to spit. ตลอด18เดือนนี่คือครั้งแรกที่ผมนอนทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องบ้วนน้ำลายออกมาเลย Isn't God amazing? พระเจ้าแห่งการอัศจรรย์ใช่ไหม Our Jesus can do anything at any time for anybody. พระองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์สามารถทำได้ทุกสิ่งพระองค์สามารถจะทำอะไรก็ได้กับใครก็ได้ Amen? อาเมนไหม He can do anything at any time for anybody. พระองค์สามารถทำอะไรก็ได้ทำเวลาไหนก็ได้กับใครก็ได้ But sometimes He chooses a very specific moment to do His miracles. แต่พระองค์เลือกเวลาเฉพาะเจาะจงที่ทำการอัศจรรย์ของพระองค์ He is the God of miracles. พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์ But He does miracles in His time, not ours. พระองค์ทำการอัศจรรย์ในเวลาของพระองค์ไม่ใช่เวลาของเรา If He had done the miracle at a different time, we might have given credit to the doctors. และถ้าพระองค์รักษาเราในเวลาอื่นเราอาจจะให้การเครดิตหรือให้การยกย่องกับคุณหมอที่ดูแลก็ได้ Or to somebody else. หรือใครคนอื่น If He had done the miracle at a different time, we would not have learned some of the lessons we learned in 2009. แล้วถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้เราก็ไม่ได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราได้เกิดขึ้นกับผมในปี 2009 I'm so glad your church is doing this marriage encounter.
แล้วผมดีใจที่เรามีพันธกิจชีวิตคู่หรือ ME ในตอนนี้ because our marriage needed help during that time. แล้วช่วงเวลานั้นช่วงยากลำบากของเราคู่ของเราก็ต้องการการช่วยเหลือเช่นกัน God used that year and a half of Joanna being my nurse as our marriage encounter. แล้วในช่วงเวลานั้นในฐานะที่ภรรยาผมเป็นเหมือนกับพยาบาลที่ดูแลชีวิตของผมเธอได้ดูแลชีวิตของ He เรา strengthened our marriage during that time. เธอได้ช่วยเหลือและก็รักษาชีวิตคู่ของเราไว้ He humbled me during that time. เธอถ่อมลงให้กับผม And อย่าง I มาก needed to be humbled. และผมต้องถ่อมตัวเองลงด้วย I learned lessons about God during that time that I couldn't have learned any other way. และถ้าผมในช่วงเวลานั้นผมได้เรียนรู้จากพระเจ้าในรูปแบบอื่นที่ผมไม่สามารถจะเรียนรู้ได้ God could have healed me any time during that 18 months, ในตลอด18เดือนนั้นพระองค์สามารถรักษาผมในเวลาใดก็ได้ but He chose His time. แต่พระองค์เลือกเวลาของพระองค์ Can you believe with me, my friends, คุณเชื่อเหมือนผมไหม that He's not done writing a good story in your life? พระองค์ไม่ได้เขียนแต่เรื่องดีๆในชีวิตของคุณหรอก It might be a confusing chapter right now. มันอาจจะมีบทที่หรือหน้าที่คุณกำลังเจอความยากลำบากหรือสับสนอยู่ You might be in Psalm 74 right now, คุณอาจจะกำลังอยู่ท่ามกลางสดุดีบทที่74ก็ได้ในตอนนี้ but He's not done แต่พระองค์ยังไม่จบเรื่องของคุณ because your God is King. เพราะว่าพระเจ้าของคุณคือจอมราชา And your King is the King not only of the good times but also the hard. และพระองค์ไม่ใช่เป็นพระเจ้าช่วงเวลาดีเท่านั้นและพระองค์เป็นพระเจ้าทุกเวลา Your King is not only God of the day but also the dark. พระองค์ไม่ใช่เป็นพระเจ้าแห่งวันดีเท่านั้นแต่พระองค์เป็นพระ Your เจ้าใน God ความยาก knows ลำบาก His way through the dark. พระองค์จะนำเราผ่านความยากลำบากไป Your God knows His way through the grave. พระองค์รู้หนทางผ่านอุโมงค์ Your God knows His way through the hardest of life พระองค์รู้ว่า circumstances. พระองค์จะนำเราผ่านความช่วงยากลำบากได้อย่างไร And He's not done working in you just because life is hard. พระองค์ยังไม่จบเรื่องของคุณกับพระองค์แม้ว่าคุณจะเจอความยากลำบากอยู่ There are some things that He can do during that time that can't be done at any other time. และพระองค์จะทำบางสิ่งบางอย่างในช่วงเวลานั้นซึ่งไม่สามารถทำช่วงเวลาอื่นได้ May my King draw your heart close to Himself. ขอให้จอมกษัตริย์นำใจของเราเข้าใกล้พระองค์ May this season of confusion become a season of increased faith. ขอให้ช่วงเวลาแห่งความสับสนนั้นเป็นช่วงเวลาที่เราเพิ่มพูนความเชื่อขึ้นในพระองค์ And I need to say one last thing. และสุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกบางอย่าง When you're having a difficult time, เมื่อคุณมีความยากลำบากอยู่ stay in community. Stay in relationship with other believers. ให้เราอยู่ในชุมชนของผู้เชื่ออยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่เชื่อในพระองค์ Maybe you're like me, and when we're having a hard time, the temptation is to draw away, to คุณอาจ pull จะ away. เหมือนผมก็ได้เมื่อเราพบการทดลองพบความยากลำบากเราอยากจะถอนตัวห่างจากผู้คน Going to church was the hardest thing for us in 2009. ในปี 2009 การไปคริสตจักรเป็นเรื่องที่ยากที่สุดสำหรับผม We just wanted to be by ourselves. ผมอยากจะอยู่ลำพัง Happy people, คนมีความสุขเหลือเกินในคริสต singing จักร happy songs, ร้องเพลงที่ชื่นชมยินดี asking happy questions. แล้วก็ถามคำถามที่สนุกสนาน How are you? เป็นยังไงบ้าง Worse than yesterday? แย่กว่าเมื่อวานไหม We just wanted to isolate. เราอยากจะแยกตัวปลีกตัวออกมา Don't do it. อย่าทำเช่นนั้น When you need people the most, you're going to be tempted to be with them the least. เมื่อคุณอยากจะอยู่กับผู้คนมากที่สุดเป็นช่วงที่คุณกำลังถูกทดลองให้อยากอยู่คนเดียวที่สุด When you're having a difficult time, stay in community. ถ้าคุณพบช่วงความยากลำบากให้อยู่ในชุมชนของผู้ Keep เชื่อ coming to church. มาคริสตจักร Keep answering the phone if your friend calls you. และถ้ามีใครโทรศัพท์มาก็ตอบโทรศัพท์เขาด้วย Because here's what happens. แล้วเพราะว่าสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นก็คือ It's okay to hang on to somebody else's faith when your faith is down to a tiny little thread. เมื่อเราความเชื่อของเรากำลังบอบบางกำลังจะขาดอยู่นั้นให้เราเกาะพึ่งพิงกับคนที่มีความเชื่อที่เข้มแข็ง Your faith is weak right now and it's just like a little string. ความเชื่อของเราก็อ่อนแอเหมือนกับเส้นได้บาง But somebody else is still believing for you with a big rope.
แล้วบางคนกำลังเชื่อมั่นและเชื่อมั่นในเราเขาก็เหมือนกับเป็นเชือกเส้นใหญ่ It's okay to hang on to their faith for a while. เป็นความสิ่งที่ดีที่เราจะยึดมั่นในความเชื่อของเขาตอน That's นั้ why น you have to stay in community. ให้อยู่ในชุมชนของผู้เชื่อเสมอ And then guess what happens? และดูสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น There comes a day และถึงในวันที่ when your faith is strong again, เมื่อความเชื่อของเราเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่ง and they're hanging on to your faith for และ a เขาก็ while. จะมาขอยึดมั่นในความเชื่อของเราบ้าง This is the body of นี่ Christ, คือพระกายของพระคริสต์ supporting each other, สนับ strengthening ส each นุน other. ซึ่งกันและหนุนกำลังซึ่งกันและกัน So, thank you for letting me speak to you today. ขอบคุณที่ให้โอกาสและให้เกียรติผมได้พูดกับพี่น้อง You ใน are วัน a นี้ very gracious congregation. คุณเป็นที่ประชุมนุมชนขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่น่าชื่นชมยินดี God's not done writing a good story in your life พระเจ้ายังเขียนเรื่องราวที่แสนดีในชีวิตของคุณยังไม่เสร็จ because my God is king. เพราะว่าพระเจ้าของผมเป็นจอมราชา Your God is king พระเจ้าของคุณคือจอมราชา of the day and the night. เป็นพระเจ้าแห่งวันและคืน God bless you. ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ